เช็ค12สัญญาณว่าความอ้วนกำลังมาเยือนคุณปวดตามข้อเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าร่างกายเรารับน้ำหนักมากเกินไปตามข้อเข่าข้อขาข้อสะโพกอะไรอย่างนี้มีการรับน้ำหนักมากเกินไปทำให้เกิดอาการปวดตามข้อต่างๆได้อนาคตสามารถเป็นข้อเข่าเสื่อมได้เลยนะข้อสุดท้าย12น้ำหนักตัวเพิ่มอยู่ตลอดเวลาลองเช็คน้ำหนักตัวกันดูบ่อยๆนะคะแล้วใครที่เช็คแล้วน้ำหนักตัวขึ้นง่ายๆขึ้นง่ายๆมากๆเนี่ยคือสัญญาณความอ้วนมาเยือนอย่างรวดเร็วแน่นอน ใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับสุขภาพออกกำลังกาย กดติดตามฟิตซะดีๆไว้นะคะ